ทานมื้อเช้าด้วยกันค่ะวันนี้มีนี่ค่ะไข่เป็ดต้มฟองเบลอเลยค่ะแล้วก็ปลาค่ะปลาช่อนทะเลอร่อยมากราคาถูกมากค่ะถุงนี้20 บาทปลายเดือนละต้องกินอาหารประหยัดกรอบดีค่ะอร่อยมาก